สมาชิกลอดถ้ำแอดเวนเจอร์จับให้หน่อยดิดูพี่สันตรงกลางจับเลยนะอันนี้ก็ลอดถ้ำลอดถ้ำน้องปลาฝาแขวงคำม่วนบ่เมืองท่าแขกเอาทางพายเรือลอดถ้ำประเทศลาวครับขอเรือพยานนะครับอยู่ทั้งนานครับเอาหัดไหนดิข้างหน้าเลยวะกำลังพายเรือเข้าไปนะครับอุ้ยมันคืออันนั้นแท้กำลังเข้าไปโอ้ยบรรยากาศเย็นเจี๊ยบเลยนะครับเย็นมันคือติ่มสภาพธรรมชาติมากอันนี้เริ่มเข้ามาก็มืดไม่มีแสงไฟครับว้าย3 เมตรครับผมนึกว่ามิดอยากกินโอ้บนเป็นหินย้อยนะครับหินย้อยนักวิชาการมันอยู่ข้างหลังสภาพหินย้อยเป็นธรรมชาติสวยงามข้างในนี่มีไฟป่ะครับมีไฟให้ดูเนาะเอาลุ้นกันข้างในจะเป็นยังไงมาเข้ามานะครับข้างหน้าก็จะแคบลงเรื่อยๆนะครับนี่ข้างบนนะครับโอ้เป็นหินปูนเป็นแร่ครับขวาหน่อยระวังหัวข้างบนครับระวังหัวซ้ายหน่อยโอ้เข้ามาข้างในก็จะเป็นห้องโถงครับระวังหัวด้านบนนะครับสวยงามครับสวยงามโอ้เย็นข้างในเย็นเจี๊ยบเป็นหินปูนเนาะอันนี้เป็นหินปูนใช่ไหมครับหินปูนโอ้ธรรมชาติสวยงามย้อยนะครับโอ้สุดยอดครับนี่ใครอยากมาเที่ยวที่วัดถ้ำปลาฝาวัดถ้ำปลาฝาแขวงคำม่วงเมืองท่าแขกประเทศลาวนะครับข้ามมาทางฝั่งนครพนมนะครับนครพนมโอ้มีองค์พระเป็นหินงอกหินงอกแล้วเป็นรูปองค์พระอยู่ด้านบนนะครับมีความคล้ายนะครับสุดแล้วกลับออกมานี่แหละเอาเบียร์ก่อนกลับเป็นเด็กที่หนึ่งใส่ได้อีกแล้วนะครับกับเรือเดี๋ยวไอ้ขั้นหนักไว้ก็สักวันหลังขั้นที่สุดนะสุดแล้วไม่ถึงสุดแล้วกลับเรือกลับก่อนนะครับกลับ
กับลำขาออกนะครับขาออก มันใสเฉย อืม บ่ได้ดินไม่ได้ยากดินบ่ได้เลย ๆก็น่าทำไหมสิ่ง อ้าวขาออกมีที่กว้างพายเรือกลับอยู่อันนี้เป็นขาออกแล้วนะครับ ขาออกแล้วนะครับชมบรรยากาศขาออกระวังหัวด้านบนเด้อทีมงานหัวโอ้ย โอ้ยพอดีหัวเลย อันนี้มีทางแยกไปขวามือนำบ่แม่นบ่มันทางตันบ่นี่อ๋อสุดนี่เอาออกทางเดิมระวังซ้ายมือหน่อยโอเคขวามือมีหินงอกลงมานะครับกลมด้วยคมด้วย ยังก่อน มีหินเพชร มันมีทำที่รอดไปก่อนนะครับประเทศเวียดนามนะ เอา อยู่ใน แม่นบ่โอ้นะครับถ้าใครอยากมาเที่ยวชมก็เชิญนะครับวัดถ้ำปลาฝาแขวงคำม่วงเมืองท่าแขกประเทศลาวนะครับข้ามมาทางฝั่งนครพนมนะครับขับรถข้ามมาแป๊บเดียวนะครับนี่ทีมงานมาจากฝั่งไทยมาเที่ยวนะครับเจ้าหน้าที่ชาวบ้านที่ดูแลอยู่ต้อนรับดีนะครับต้อนรับดีพาเที่ยวดีนะครับนะครับจะออกแล้วปากถ้ำแล้วเอาแข่งกันระยะ50 เมตรนะครับเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปากถ้ำสวยงามนะครับสวยงามกำลังจะออกปากถ้ำแล้วนะครับ สวยงาม สวยงามออกมาเห็นความสวยงามนะครับโอเคที่เดิมโอ้พายเรือเป็นจริงๆเอามีถอยหลังเข้าปานรถพ่วงเลยโอเคครับจบคลิปนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับโชว์การพายเรือถอยหลังเข้าจอดนะครับ บ้านเขาอยู่กับน้ำเขาอยู่อยุธยาโอ้ยผู้แนวนี่ไปขั้นล่ำแหลกเลย